ไม่พี่น้องมาไม่หลอกสองครับผู้จับคนมากแบบแห้งเลยบ้านเมื่อกี้ในกินหันพ้นทบพี่น้องบ้านนี้นี่ครับเบิ้งพี่น้องนี่พูดก็หายนั่นแหละพูดย่านฝนมาเป็นบางช่วงครับกินต่อครับเบิ้งถอยอืมผู้จับโบราณ20 บาทได้พี่น้องเนี่ยอิ่มคือกันในตลาดนี่มี2 เจ้าเนาะครับตลาดเดชผู้จับเนี่ยนี่แซ่บครับเหลือแรงเลยจะไม่เคยเสียบเนาะพี่น้องเนาะมือจะจุดออกปากน้ำมือเนาะดับไปครับกูจับคนใส่หมูย่อครับต้มเลือดหมูนะครับอาจจะบ่เลยมุกเลือดไก่เนาะแล้วก็ไก่เนื้อไก่ครับน้ำผีใบยางน้ำพี่น้องถอยนั่งลงเว้ยบ่ไปตะกินเลยพี่น้องมันเจ็บครับบรรยากาศฝนตกบัดรถมันติดขนาดบรรยากาศดีพี่น้องกินก็จับส้มบรรยากาศฝนตกเย็นสบายแห้งมื้อนี้พี่น้อง